ครับสวัสดีครับผมชื่อนาฏวุฒิลูกหยีนะครับรหัสนักศึกษา58512055ครับสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายการบ้านนะครับ Power Plant Engineering นะครับก็เป็นเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ข้อที่3นะครับเริ่มกันเลยนะครับก็โจทย์นะครับบอกว่าในระหว่างการตรวจสอบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ใช้สำหรับการขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับมีข้อสังเกตดังนี้นะครับคือผลผลิตของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้นะครับกำลังผลิตได้215แอมป์นะครับที่210โวลต์นะครับประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับอยู่ที่85%นะครับปริมาณเชื้อเพลิงนะครับที่จะใส่ให้กับเครื่องยนต์เท่ากับ11.8กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับค่าความร้อนของน้ำมันเชื้อเพลิงคือ13เมกะจูลต่อกิโลกรัมนะครับอัตราส่วนอากาศต่อเชื้อเพลิงนะครับเท่ากับ18:1นะครับก๊าซไอเสียถูกส่งผ่านเครื่องวัดความร้อนของแก๊สไอเสียซึ่งมีข้อสังเกตดังต่อไปนี้ครับน้ำไหลผ่านเครื่องวัดความร้อนด้วยอัตราการไหลนะครับก็คือ560ลิตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิของน้ำนะครับที่เพิ่มขึ้น38องศานะครับอุณหภูมิของก๊าซไอเสียที่ออกจากแก๊สนะครับมีความร้อนเท่ากับ37องศานะครับความร้อนของก๊าซไอเสียเท่ากับ1.04กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับอุณหภูมิเท่ากับ30องศานะครับหากก๊าซร้อนที่สูญเสียไปกับน้ำนะครับรอยเย็นเจ็ตเท่ากับ32%นะครับจงหาเปอร์เซ็นต์พลังงานทั้งหมดที่ปล่อยออกมาจากการเผาไหม้และก็จะทำสมดุลของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็มาเริ่มการคำนวณนะครับ กำลังสร้างทั้งหมดนะครับก็มาจากตรงนี้นะครับก็คือเป็นจำนวนแอมป์ทั้งหมดคูณด้วยจำนวนโวลต์ทั้งหมดนะครับก็คูณกันก็จะได้เท่ากับ4 45,150วัตต์นะครับก็จะได้เท่ากับ15.15กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ดังนั้นกำลังของเบรกเกอร์นะครับก็จะได้เท่ากับกำลังที่สร้างทั้งหมดนี้นะครับส่วนด้วยประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพโจทย์กำหนดมานะครับเท่ากับ85%นะครับก็จะได้เท่ากับ53.12กิโลวัตต์นะครับพลังงานสำรองของเครื่องยนต์นะครับที่มีนะครับก็อัตราการพ่นเข้าของเชื้อเพลิงนะครับเท่ากับ11.8กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับก็ชั่วโมงนับแปลให้เป็นวินาทีก็หารด้วย3,600นะครับคูณกับ4,300ตัวนี้นะครับก็คือ4,300เนี่ยก็คือ43เมกะจูลตัวนี้นะครับ43เมกะจูลนะครับก็เมกะก็กำลัง6นะก็นี้ก็แปลงหน่วยเป็นกิโลวัตต์เหมือนกันนะครับก็ได้140.94กิโลวัตต์นะครับต่อมาคืออัตราการไหลของก๊าซไอเสียก็คือ m ของนี้จะได้เป็นจากศูนย์นะครับอัตราการไหลนะครับเท่ากับอัตราการไหลของเชื้อเพลิงบวกด้วยอัตราการไหลของอากาศนะครับส่วนอัตราก็จะได้เท่ากับ1นะครับก็คิดให้เชื้อเพลิงเป็น1นะครับบวกด้วยอัตรานี่ก็คืออัตราเชื้อเพลิงอากาศต่อเชื้อเพลิงนะครับก็จะได้เท่ากับอันนี้ก็คืออัตราการปนเข้าของเชื้อเพลิงนะครับคูณด้วย19นะครับก็จะได้ค่าออกมานะครับเท่ากับ0.623กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับด้วยความร้อนที่ถูกระบายออกด้วยก๊าซไอเสียนะครับเท่ากับ0.062นี่คืออัตราการไหลของก๊าซไอเสียนะครับคูณด้วยอันนี้คือค่า C นะครับคูณด้วย1.4นะครับอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับบวกด้วย560นี่คืออัตราการไหลของน้ำนะครับที่ไหลเข้ามานะครับถ้า3,600นะครับแล้วก็คูณด้วยอุณหภูมิของน้ำที่เพิ่มขึ้นนะและนี่คูณด้วยค่าคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับ29.09กิโลวัตต์นะครับดังนั้นนะครับฮีทร้อนนะครับที่ฮีทร้อนนะครับหรือว่าความร้อนที่สูญเสียที่เสื้อสูบทำความเย็นนะครับเท่ากับเอาประสิทธิภาพตรงนี้นะคูณด้วยค่าอุณหภูมิที่ได้พลังงานความร้อนสำรองของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะได้รับ 45.1 กิโลวัตต์นะครับดังนั้นนะครับก็จะสรุปเป็นตารางนะครับก็ความร้อนสำรองของเครื่องยนต์นะครับที่140.94กิโลวัตต์นะครับจะได้1ก็คือกำลังเบรกนะครับ53.12กิโลวัตต์หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ37.96%นะครับแล้วก็ค่าความร้อนที่ถูกระบายด้วยการไอเสียนะครับ29.09กิโลวัตต์นะครับหรือเท่ากับ20.64%นะครับและฮีทโลดเสื้อสูบทำความเย็นนะครับเท่ากับ45.1นะครับกิโลวัตต์ก็จะได้เท่ากับเปอร์เซ็นต์นะครับเท่ากับ32.00%นะครับไม่นับการสูญเสียความร้อนนะครับเท่ากับ13.63กิโลวัตต์นะครับเท่ากับ9.67%นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ค่าความร้อนสำรองของเครื่องยนต์ทั้งหมดมานะครับส่วนเปอร์เซ็นต์นี้ก็วิธีการคิดก็คือเขาให้ตัวนี้เป็น100%นะครับก็หาแยกสัดส่วนไปแต่ละเปอร์เซ็นต์นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ